ครับนี่คือ Inside News เล่าข่าวการเมือง Bangkok Palm 2023 เตือนตรงส่งถึงประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ว่านางสาวแพทองธารชินวัตรแห่งพรรคเพื่อไทยไม่ว่านายพิธาลิ้มเจริญรัตน์แห่งพรรคก้าวไกลในฐานะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีล้วนจัดเต็มให้กับ Bangkok Palm 2023 ไม่เพียงอำนาจจากคำมั่นอันออกมาจากปากที่สำคัญอย่างยิ่งยวดย่อมสัมผัสได้จากอาภรณ์ซึ่งห่มคลุมนี่ย่อมเป็นนิมิตหมายแห่งอนาคตของประเทศพันที่รับรู้จากพื้นฐานการออกแบบเสื้อซึ่งนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์แต่งก็สะท้อนรหัสนัยยะอย่างเด่นชัดในเจตนาเพราะว่าเป็นเสื้อสำหรับสุภาพสตรีโดยเฉพาะขณะที่เมื่อมองทะลุเสื้อบนเรือนกายของนางสาวแพทองธารชินวัตรแม้ผาดแรกจะดูคล้ายกับมีความบันดาลใจมาจากนกยุงรำแผนหางแต่แท้จริงแล้วอมนัยยะลึกซึ้งมากยิ่งกว่าอย่าได้ประหลาดใจหากบรรดาคุณย่าคุณยายที่รู้ว่าเสื้อของนางสาวแพทองธารชินวัตรเป็นของลิโซขณะที่เสื้อของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นของพอลสมิธจะต้องยกมือเหี่ยวขึ้นกุมอกเพราะคำอุทานอกอีแป้นแตกตามความเคยชินมาแต่โบราณที่ว่ากากก้าวไก่ประเทศไทยจะไม่เหมือนเดิมก็เริ่มเป็นจริงอย่าถามว่าลุงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจากพรรครวมไทยสร้างชาติอยู่ที่ไหนอย่าถามว่าลุงพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณอยู่ที่ไหนกำลังทำอะไรอยู่เพราะสำหรับ Bangkok Palm 2023 แล้วไม่เหลือพื้นที่ให้กับสองลุงจากบูรพาพยัคฆ์อย่างแน่นอนอะไรที่ไม่เคยเห็นก็จะได้เห็นเป็นที่ประจักษ์แก่สายตายืนยันอย่างเด่นชัดว่าประเทศของเราขับเคลื่อนด้วยความรักไม่ใช่ความกลัวยืนยันด้วยว่าความหลากหลายไม่ใช่จุดอ่อนแต่คือจุดแข็งของประเทศนี้มั่นใจเป็นอย่างสูงว่า Bangkok Palm 2023 ไม่ใช่แค่เตือนไม่ใช่แค่การเดินทางแต่คือการบอกให้โลกรับรู้ถึงคุณค่าที่เรายึดถือร่วมกันนี่คือคำประกาศรวมอันมาจากคนรุ่นใหม่เป็นการส่งสัญญาณตรงไปยังคนรุ่นเก่าพื้นฐานของ Bangkok Palm 2023 เสมือนว่าเป็นความต่อเนื่องจากที่เคยสำแดงตัวตนบนถนนสีลมเมื่อปี 2022 โดยมีเป้าพุ่งไปสู่การขับเคลื่อนสมรสเท่าเทียมทั้งที่นี่คือการยืนยันอย่างหนักแน่นจากผลการเลือกตั้งอันปรากฏณวันที่ 14 พฤษภาคม 2566 จาก 14 ล้านเสียงจาก 10 ล้านเสียงอันทรงพลังเตือนไปยังพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเตือนไปยังพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณขอขอบคุณข้อมูลจากมติชนออนไลน์อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ